เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้นะครับวันนี้เนี่ยเราไม่ได้จะมานั่งเล่าพล็อตละครดราม่าตบตีแย่งชิงอะไรแบบนั้นนะแต่เรากำลังจะมาแกะรอยสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นมาสเตอร์คลาสของการวางกลยุทธ์การทำสงครามจิตวิทยาและความอดทนขั้นสุดยอดครับลองนึกภาพตามดูนะครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเหยื่อที่ปกติเอาแต่ร้องไห้โดนรังแกลุกขึ้นมาปาดน้ำตาแล้วเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้กลายเป็นเกมหมากรุกแทนคือแทนที่จะยอมแพ้กลับรอจังหวะรุกฆ่าซะงั้นนี่แหละครับคือธีมหลักที่เราจะมาคุยกันวันนี้เป็นเรื่องของม้านอกสายตาที่พร้อมจะพลิกกระดานตลอดเวลาเลยครับโอเคเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับหัวข้อที่เราจะเจาะลึกกันวันนี้เริ่มตั้งแต่เกมชีวิตของบุษบากลยุทธ์ดาบซ่อนคมจุดเปลี่ยนในสังคมไฮโซการชนะใจมานพการปิดฉากครอบครัวจอมปลอมและจบที่การทวงคืนความยุติธรรมครับมาดูกันว่าหมากตัวเล็กๆจะกลายเป็นราชินีได้ยังไงส่วนแรกเลยครับเกมชีวิตของบุษบาจุดเริ่มต้นที่ต้องบอกว่าแสนจะโหดร้ายจริงๆคือต้องขอปูพื้นฐานภูมิหลังนิดนึงครับเพื่อไม่เห็นภาพความตลกร้ายของเรื่องนี้บุษบาเนี่ยคือลูกสาวสายเลือดแท้ๆเลยนะที่ถูกสลับตัวไปตั้งแต่เกิดแล้วต้องไปทนทรมานกับครอบครัวบุญธรรมถึง15 ปีแต่พอได้กลับมาบ้านที่แท้จริงเชื่อไหมครับความเหลื่อมล้ำมันโหดร้ายมากฝั่งบุษบาทั้งที่เป็นลูกแท้ๆกลับถูกส่งไปอยู่ห้องแคบๆมืดๆชื้นๆท้ายคฤหาสน์ต้องกินของเหลือถูกปฏิบัติเหมือนไม่มีตัวตนแต่ตัดภาพไปที่ทิพย์ซึ่งเป็นลูกสาวตัวปลอมกลับได้อยู่ห้องสูตรหรูหราที่เพิ่งทำใหม่ได้ของขวัญเป็นเครื่องเพชรและได้รับความรักแบบเต็มร้อยจากพ่อแม่คือมันทำให้เราเห็นชัดเลยครับว่าบุษบาเริ่มเกมนี้ด้วยสถานะที่ติดลบและไม่มีอำนาจอะไรเลยจริงๆและตลอดเวลา3 ปีนะครับทิปก็ใช้บุษบาเป็นเหมือนเบี้ยหมักรุกเลยเพื่อทดสอบความรักของมานพคู่มั่นหนุ่มไฮโซของเธอแถมยังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะปีแรกคือการจงใจจัดที่นั่งให้บุษบาโดดเดี่ยวในงานเลี้ยงครอบครัวปีที่2หนักขึ้นไปอีกทิ้งให้ติดพายุฝนในกระท่อมและปีที่3อันนี้พีคสุดครับคือการวางยามานพแล้วขังไว้ในห้องเดียวกับบุษบาในมุมจิตวิทยาเนี่ยถือเป็นการบงการที่ท็อกซิกมากๆครับทิปใช้ความเจ็บปวดของคนอื่นเพื่อมายืนยันความมั่งคงของตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าเข้าสู่ส่วนที่2ครับกลยุทธ์ดาบซ่อนคมการเปลี่ยนความเงียบให้เป็นอาวุธคำถามคือแล้วบุษบาตานเรื่องพวกนี้ได้ยังไงคำตอบคือเธอมองเกมของทิปออกทะลุปรุโปรงเลยครับทิปมักจะใช้มุกที่ว่าทุกครั้งที่ทำเป็นยอมถอยคนที่ได้ผลประโยชน์ไปเต็มๆก็คือตัวทิปเองทิปชอบเล่นบทเหยื่อบีบน้ำตาทำที่ยอมสละทุกอย่างซึ่งผลก็คือเธอจะได้ความสงสารได้สมบัติเพิ่มส่วนบุษบาก็จะดูเป็นนางร้ายไปเลยนี่แหละครับการใช้ความอ่อนแอเป็นอาวุธบงการอารมณ์คนอื่นซึ่งมันสอนเราเลยนะว่าคนที่ดูอ่อนแอที่สุดอาจจะเป็นคนที่กุมอำนาจไว้มากที่สุดก็ได้แต่เดี๋ยวก่อนครับบุษบาไม่ได้ยอมเป็นเป้านิ่งเฉยๆนะเธอใช้กฎแบบไม่พูดแต่ทำให้เห็นเธอแอบสังเกตและจำธรรมเนียมของพวกไฮโซจากในมุมมืดจำเครือข่ายสังคมชั้นสูงให้หมดและที่เจ๋งสุดๆคือเธอแอบจ้างครูสอนมารยาทระดับท็อปถึง3 คนมาสอนเรื่องการกินอาหารแบบตะวันตกการชิมไวน์การเข้าสังคมแบบลับๆคือในขณะที่ทิพมองว่าบุษบาเป็นแค่เด็กบ้านนอกซื่อๆบุษบากับกำลังแอบรับดาบของตัวเองให้คมกริบรอวันเอาคืนครับส่วนที่3ครับจุดเปลี่ยนในสังคมไฮโซเมื่อตัวแทนต้องก้าวขึ้นมาจุดพลิกผันของเรื่องนี้มันมาถึงตอนที่ทิปเล่นเกมทดสอบใจแรงเกินเบอร์ครับถึงขั้นหนีไปต่างประเทศในวันมั่นของตัวเองทิ้งให้มนพหน้าแตกต่อหน้าแขกเป็นร้อยจังหวะนั้นเองบุษบาก้าวเข้ามาเสียบแทนเพื่อรักษาหน้าตระกูลให้มนพเธอใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่ากลลวงฉากใหญ่ครับคือแสดงทำเป็นอ่อนน้อมถ่อมตนยอมจำนนทุกอย่างบอกเลยว่าการมั่นนี้เป็นแค่การแก้ขัดนะถ้าทิพย์กลับมาเธอพร้อมจะคืนทุกอย่างให้ทันทีการทำตัวว่าง่ายแบบนี้แหละครับทลายกำแพงความระแวงของมนพและคนในครอบครัวลงได้แบบราบคาบเลยยังไม่พอนะครับเพื่อให้ฐานะตัวเองมั่นคงขึ้นบุษบาเดินหมากด้วยการพุ่งเป้าไปที่คุณย่านิดดาซึ่งเป็นผู้กุมอำนาจสูงสุดของตระกูลมานพเธอไปเยี่ยมคุณย่าทุกวันทำขนมไทยโบราณไปให้นั่งฟังเรื่องราวเก่าๆแสดงความกตัญญูแบบเงียบๆแต่จริงใจซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยทิพย์ไม่เคยคิดจะทำเลยบุษบาก็เลยซื้อใจคุณย่าไปเต็มๆเจาะเข้าสู่ศูนย์กลางอำนาจของบ้านนี้ได้แบบเนียนสุดๆครับ
และเมื่อถึงเวลาต้องออกงานกาล่าสังคมชั้นสูงเป็นครั้งแรกดาบที่แอบลับมา3 ปีก็ถูกชักออกมาใช้ครับในงานนั้นมีคุณนายวิมลพยายามจะมาซุบซิบนินทาฉีกหน้าเรื่องงานมั่นแต่บุษบาพลิกเกมเฉยเลยเธอเปลี่ยนบทสนทนาไปชื่นชมแฟชั่นสร้อยคอ Limited Edition ของคุณนายวิมลได้อย่างไหลลื่นการโต้กลับแบบผู้ดีไร้ร่องรอยร้อยขีดข่วนแบบนี้ทำเอามานเพ้ออึ้งไปเลยครับถือเป็นการเจาะเข้าสังคมไฮโซที่สมบูรณ์แบบมากส่วนที่ 4 การชนะใจมานพจากความเย็นชากลายเป็นความเคารพและรักแท้ครับพอเรื่องดำเนินมาถึงจุดนี้มุมมองที่มานพมีต่อบุษบาก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับลองเปรียบเทียบวิธีของ2 คนนี้ดูนะฝั่งทิพย์เนี่ยจะเน้นสร้างดราม่าตลอดเวลาทำให้มานพอายคนอื่นบีบให้เขายอมจำนนตลอดซึ่งเอาเข้าจริงพอโดนปั่นหัวบ่อยๆผู้ชายเขาก็เหนื่อยครับแต่ตัดมาที่บุษบาเธอไม่ได้ทำตัวงี่เง่าเรียกร้องอะไรเลยแต่เป็นเหมือนพาร์ทเนอร์ที่ให้ความมั่นคงยืนเคียงบ่าเคียงไหล่และเคารพพื้นที่ส่วนตัวของเขาซึ่งวิธีการแบบนี้แหละที่สร้างความไว้ใจได้ลึกซึ้งกว่าเยอะเลยครับและเหตุการณ์ที่ตอกย้ำว่ามานพเปลี่ยนฝั่งแบบ100%ก็คือประโยคที่เขาพูดว่าผมไม่ได้ชักสีหน้าใส่คุณผมแค่กำลังปกป้องคู่มั่นของผมคือในงานเลี้ยงธุรกิจครั้งหนึ่งมีนักลงทุนพยายามจะมาลวนลามบุษบามานพยอมหักหน้านักลงทุนคนนั้นแล้วก็ยอมเสี่ยงที่จะเสียดีลธุรกิจใหญ่ยักษ์ไปเลยเพื่อปกป้องเธอครับมันแสดงให้เห็นเลยนะว่าการที่บุษบาวางตัวดีและมีขอบเขตชัดเจนทำให้เธอได้รับความเคารพจากมานพจนเขายอมเอาทุกอย่างเข้าแลกเพื่อเธอครับมาถึงส่วนที่ 5 ปิดฉากครอบครัวจอมปลอมเมื่อถึงเวลาเปิดเผยความจริงครับในที่สุดวันแต่งงานจริงๆของมานพกับบุษบาก็มาถึงแต่บอกเลยว่าเหตุการณ์เดือดมากครับ2 ทุ่มตรงงานแต่งเริ่มขึ้นตามปกติแต่พอ2 ทุ่ม 15 นาทีปุ๊บที่พังประตูเข้ามากลางงานในชุดเจ้าสาวเลยครับร้องไห้ฟูมฟายขู่จะฆ่าตัวตายเพื่อบีบให้มานพกลับไปหาเธอคงคิดหรอว่ามุกเดิมๆนี้ยังไงก็เวิร์กจนกระทั่งเวลา2 ทุ่มครึ่งการเอาคืนของบุษบาก็เริ่มขึ้นครับบุษบาได้ไม่ได้ยืนด่าทอหรือเถียงอะไรเลยครับเธอแค่เปิดคลิปวิดีโอที่แอบซ่อนไว้เมื่อ3 ปีก่อนขึ้นจอโปรเจคเตอร์ใหญ่กลางงานแต่งเลยในคลิปนั้นแฉหมดเปลือยว่าทิปด่าบุษบาว่าเป็นตัวไร้ค่าประกาศชัดเจนว่าจะคุบความรักของพ่อแม่ไว้คนเดียวและขู่ว่าจะทำชีวิตบุษบาให้ตกนรกทั้งเป็นทุกคนลองคิดดูสิครับบุษบาเก็บหลักฐานชิ้นนี้เงียบๆมาถึง3 ปีเต็มอดทนรอจนถึงวินาทีที่ตัวเองอยู่ในจุดที่แข็งแกร่งที่สุดจุดที่ทิพย์จะไม่มีวันกลับมาพลิกเกมได้อีกนี่คือจิตวิทยาการล้างแค้นที่เลือดเย็นและเฉียบขาดสุดๆไปเลยครับและส่วนสุดท้ายการทวงคืนความยุติธรรมการจัดการกับฝันร้ายในอดีตครับถึงเรื่องของทิพย์จะจบลงไปแล้วแต่บุษบายังเหลือฝันร้ายอีกเรื่องที่ต้องสะสางครับคือความหน้าด้านของคนเราเนี่ยบางทีมันก็ไม่มีขีดจำกัดจริงๆพ่อแม่บุญธรรมที่เคยใช้งานเธอเยี่ยงทาสบุกมาถึงคฤหาสน์หรูเพื่อจะมาขู่กันโชคทรัพย์โดยเอาสัญญามั่นหมายลอยๆเมื่อ15 ปีก่อนที่จะบังคับขายเธอกับนักเลงในหมู่บ้านมาเป็นข้ออ้างครับ5 ล้านบาทครับนั่นคือตัวเลขที่พวกเขาหน้าไม่อายกล้าเรียกมาตัวเลขนี้มันไม่ได้มีความหมายแค่เรื่องเงินนะครับแต่มันคือบททดสอบอำนาจครั้งสุดท้ายว่าบุษบาในเวอร์ชันที่แกร่งขึ้นแล้วเนี่ยจะจัดการกับบาดแผลในใจและคนที่เคยกดขี่เธอในอดีตยังไงแน่นอนครับบุษบาไม่ยอมอีกต่อไปเธอตอกหน้าพวกเขากลับด้วยความจริงเรื่องที่ถูกทารุณกรรมและอดอยากมาตลอด15 ปีและประกาศกล้าวเลยว่าจะไม่ยอมจ่ายเงินให้แม้แต่แดงเดียวแถมรอบนี้เธอไม่ได้สู้คนเดียวนะครับมานพได้ใช้อำนาจและบารมีของตระกูลที่เหนือกว่ามากๆขับไล่และปิดตายโอกาสไม่ให้คนพวกนี้มายุ่งเกี่ยวกับพวกเขาได้อีกตลอดกาลทั้ง2 คนกลายเป็นทีมเวิร์คที่แข็งแกร่งมากในการกวาดล้างอดีตที่เลวร้ายครับก่อนจะจบการวิเคราะห์ของเรามีประโยคนึงที่มานพทิ้งท้ายไว้กับทิพย์ซึ่งผมว่ามันทรงพลังมากครับเขาบอกว่าคนที่ทำร้ายคุณไม่ใช่บุษบาแต่คือตัวคุณเองประโยคนี้คือรวบยอดแก่นของเรื่องราวทั้งหมดได้เพอร์เฟกต์เลยครับการหลงตัวเองการชอบปั่นหัวคนอื่นและความสัมพันธ์ที่เป็นพิษท้ายที่สุดแล้วอาวุธพวกนั้นแหละครับจะหันกลับมาทิ่มแทงและทำลายตัวคนที่ใช้มันเองเสมอและผมขอทิ้งท้ายการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ด้วยคำถามนี้ครับเมื่อความอดทนขั้นสูงสุดมาเจอกับกลยุทธ์ที่ถูกงัดออกมาใช้ในจังหวะที่เป๊ะสุดๆใครกันแน่ครับที่เป็นคนถือปากกาเขียนโชคชะตาชีวิตของเราบุษบาทำให้พวกเราเห็นแล้วนะครับว่าจากเด็กสาวที่เป็นเหมือนเหยื่อถูกขังในห้องใต้ดินมืดๆเธอสามารถพลิกกระดานเขียนโชคชะตาตัวเองใหม่จนก้าวขึ้นมาเป็นผู้ชนะที่ยืนอยู่กลางแสงสว่างอย่างได้สง่างามหวังว่าทุกคนจะสนุกและได้บทเรียนจิตวิทยาดีๆจากการวิเคราะห์บทบาทของเธอกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ